สวัสดีครับบริษัท Apple ขอโทษแล้วขอบคุณครับก็ถือว่าดีแล้วที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple มาขอโทษแต่ขอให้ประสบการณ์นี้เป็นบทเรียนให้กับทุกๆคนมีบทเรียนตั้งหลายอย่างที่สามารถเรียนได้นะฮะประมาณ3สัปดาห์ที่ผ่านมาผมออกคลิปทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทย5ข้อที่ต่างชาติมักจะพลาดเมื่อเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยผมคิดว่าถ้าผู้บริหารที่ Apple หรือคนที่ออกแบบโฆษณาที่เราดู OOO ที่เหยียดประเทศไทยดูคลิปนี้มาเขาอาจจะคิดใหม่ก่อนที่จะออกคลิปนั้นให้ทั่วโลกเห็นประเทศไทยในแง่ลบอย่างที่ทำมาผมงงจริงๆใครเป็นคนอนุมัติทั้งจากฝ่าย Apple เราคิดว่าน่าจะมีคนในประเทศไทยทั้งบริษัท Production แล้วทั้งคนในฝ่ายรัฐบาลที่อนุมัติให้โปรเจกต์นี้ดำเนินการมันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมขึ้นเครื่องบินแล้วอยู่ดีๆพอนั่งอยู่บนเครื่องบินเป็นสายการบินแอร์เอเชียผมก็ชะเง้อดูแล้วตกใจผมเห็นมีสักอยู่ที่เท้าของผู้โดยสารเป็นต่างชาติเป็นชาวออสเตรเลียแล้วตกใจมากเป็นคำว่าไทยทอไอยอยักษ์ผมก็ดูแล้วดูอีกไม่อยากจะเชื่อสุดท้ายผมก็ไม่ไหวผมก็เลยถามเขาเลยเป็นสามีภรรยานั่งอยู่ด้วยกันแล้วสักมันอยู่ที่เท้าของภรรยาผมถามว่าเฮ้ยสักสวยจังทำที่ไหนมาเหรอเขาบอกว่าที่เมืองไทยเฮ้ยตกใจทำที่เมืองไทยเหรอแล้วคนที่สักเป็นคนไทยหรือเปล่าครับค่ะเป็นคนไทยค่ะผมก็อึ้งตกลงใครผิดกันแน่คนที่สักมาซึ่งชาวต่างชาติเขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้เรื่องหรือคนไทยที่สักให้ถ้านึกถึงสถานการณ์มีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วบอกคนไทยว่าเขาอยากจะสักคำว่าไทยอยู่ที่เท้าจะมีคนไทยที่ไหนที่คิดว่าการสักคำว่าไทยอยู่ที่เท้าของชาวต่างชาติหรือใครก็แม้แต่เป็นสิ่งที่โอเคเขาน่าจะบอกว่าเฮ้ยไม่แนะนำนะอย่าทำดีกว่าแล้วชาวต่างชาติที่ถูกสักมาเขาไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมามันจะเหยียดประเทศไทยแค่ไหนแล้วในกรณีแบบนี้เป็นความผิดของต่างชาติหรือคนไทยที่สักให้ฉะนั้นถ้าเรามองในแง่ของคลิปโฆษณาของบริษัท Apple ทำไมคนไทยที่เกี่ยวข้องไม่บอกเฮ้ยพี่ไม่แนะนำนะแบบนี้มันไม่น่ารักเนอะถ้าถามผมนี่คือข้อผิดพลาดของคนไทยแต่ในส่วนของชาวต่างชาติก็มีข้อผิดพลาดมากมายเหมือนกันเห็นคนไทยหลายคนออกมาบอกว่าสิ่งที่น่าเกลียดคือสีทำให้ประเทศไทยดูเหมือนเป็นประเทศที่ล้าหลังก็สีแน่นอนแต่มันไม่ได้เป็นแค่สีเป็นความคิดที่อยากจะทำสีแบบนี้เนื่องจากว่าสีนั้นมันสะท้อนถึงจิตใจของผู้ผลิตมันสะท้อนถึงความคิดต่อประเทศไทยแล้วถ้าดูทั้งวัฒนธรรมดูมุกต่างๆ What's Thai for I love you? I think she likes me. เช่นที่ฝรั่งบอกว่า I think she likes me นี่คือมุกที่ฝรั่งมักจะใช้ในบาร์ผู้หญิงเวลาไปเที่ยวโสเภณีเรื่องดอกไม้ที่เห็นสีส้มๆเหมือนคนอินเดียเหมือนแขกเขาจะประดับทุกฉากซึ่งเราเห็นว่าเป็นความตั้งใจของผู้กำกับหนังที่จะทำให้ประเทศไทยดูเหมือนประเทศที่ด้อยพัฒนาในสายตาของฝรั่งตามความคิดของฝรั่งที่มีอยู่ก็จะนึกถึงอินเดียในยุค 30-40 ปีที่ผ่านมาหรือไทยเขาตั้งใจเอาสเตอริโอไทป์ทั้งหมดมาตอกย้ำความคิดที่อยู่ในแง่ลบทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวต่างชาติมีต่อไม่ใช่แค่เมืองไทยแต่ Southeast Asia แล้วอาจจะมีหลายคนเอะใจว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงออกมาทำคลิปแบบนี้ไม่ได้เป็นคนไทยซะหน่อยทำไมต้องปกป้องประเทศไทยผมเป็นลูกครึ่งนะครับไม่ได้เป็นครึ่งไทยเป็นครึ่งแขกลองดูชื่อสจ๊วตเจราชนี่คืออินเดียแม่เป็นฝรั่งพ่อเป็นแขกแล้วพ่อจะออกผิวคล้ำๆคนในครอบครัวผมโดนเหยียดมานานแล้วถ้าดูหน้าตาผมอาจจะดูไม่ออกเพราะว่าผมออกฝรั่งมากกว่าถ้าดูพี่ชายหรือคุณพ่อเขาก็ดูแบบคล้ำๆเหมือนอินเดียมากกว่าจริงๆพ่อไม่ได้มาจากอินเดียมาจากเกาะฟิจิแต่ครึ่งหนึ่งของประชากรที่ฟิจิก็คือชาวอินเดียเป็นเชื้อสายอินเดียพ่อก็เลยย้ายไปอยู่ออสเตรเลียตอนยุค60น่าจะประมาณ55-60 ปีที่ผ่านมาแล้วตอนยุคนั้นประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่เหยียด
คนที่ไม่ได้เป็นฝรั่งมากคนที่อยู่ในครอบครัวผมก็โดนแล้วอันนั้นคือ50-60 ปีที่ผ่านมาตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะอยู่ประเทศตะวันตกมีที่เรียกว่า woke คนก็กลัวว่าเขาจะใช้ pronoun ที่ถูกต้องหรือเปล่าเขาต้องใช้ความระมัดระวังเวลาเลือกศัพท์ที่จะใช้กับแต่ละคนนี่คือเปลือกเท่านั้นจริงๆหลายคนเขาก็ยังมีความคิดแบบเดิมๆอยู่ในใจก็สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือจิตใจไม่ได้เป็นเปลือกที่เราเห็นภายนอกแต่เป็นภายในที่สำคัญผมหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมามันจะช่วยปรับทัศนคติของทั้งคนไทยทั้งต่างชาติให้คิดกว้างขึ้นให้มองในสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่คิดและสุดท้ายผมอยากจะพูดถึงเรื่อง soft power นิดนึงนะครับ soft power ไม่ได้เป็นแค่คนเข้ามาถ่ายหนังในประเทศแล้วก็บอกว่าดูสิเราก็ถ่ายหนังในประเทศคนนี่คือ soft power นี่ไม่ใช่ soft power ลองนึกถึงคำว่าบารมีคืออะไรถ้าเรานึกถึงผู้มีบารมีนั้นถ้าคนนั้นอยู่ปุ๊บทุกคนก็ต้องให้เกียรติเขาก็เห็นว่าคนนี้มี power บารมีคือ power นี่คือ soft power เขาไม่จำเป็นต้องบังคับบารมีมันอยู่ของมันเองแล้วมันจะทำให้คนให้เกียรติคนคนนั้นที่มีบารมีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าขาดบารมีหรือ soft power นั้นภาษาอังกฤษเรามีคำว่า hubris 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 เป็น arrogance เป็นความคิดที่คนนี้เหนือกว่าคนนี้ด้อยกว่าแล้วเขาจะมองในแง่ลบเขาจะเหยียดคนนี้เลยนี่คือ hubris แล้วอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคลิปที่เราเห็นไปความ hubris ของชาวต่างชาติมันออกมาให้ทั้งโลกเห็นว่าจริงๆเขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไงมันทำให้เห็นว่าจริงๆ soft power ยังไม่พอเพราะว่าถ้า soft power มันพอเราก็มีบารมีแล้วคนนี้จะไม่กล้าเหยียดพวกเราผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กดไลค์แล้วติดตามมานะครับผมหวังว่าคลิปที่ออกในอนาคตต่อไปจะได้เป็นสาระกับทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเราจะได้เป็นกระบอกเสียงของทั้งสองกลุ่มนะครับหากใครยังไม่ได้กดไลค์ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทำตอนนี้เลยได้เลยนะครับผมเจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ